ถ้าคุณกำลังเลื่อนเจอคลิปนี้ หยุดก่อนค่ะ เพราะนี่อาจเป็นสัญญาณที่จักรวาลส่งถึงคุณ คุณไม่ได้เจอคลิปนี้เพราะบังเอิญ แต่มันคือข้อความว่า ถึงเวลาที่คุณต้องลุกขึ้นเปลี่ยนชีวิตแล้ว อย่ามัวแต่รอ อย่ามัวแต่กลัว ความฝันของคุณยังรอคุณอยู่ ถ้าคุณเชื่อว่าคุณทำได้ จักรวาลจะขยับทุกอย่างให้คุณสำเร็จ